ในปัจจุบันเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อ HIV หรือเป็นโรคเอดส์ทั่วโลกนะคะประมาณ50 ล้านคนนะคะและในประเทศไทยของเราก็มีจำนวนมากเช่นเดียวกันค่ะอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า1 ล้านคนเพราะว่ายังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่ได้รายงานตัวหรือยังไม่ได้รับการตรวจยังไม่ได้ลงรายลักษณ์อักษรเป็นบัญชีหลักออกมานะเพราะฉะนั้นอาจจะมีมากกว่า1 ล้านคนก็ได้ทีนี้คนไข้เหล่านี้เมื่อเกิดการติดเชื้อขึ้นก็จะมีอาการเจ็บป่วยนะคะทางด้านร่างกายไม่ว่าจะเป็นไข้อ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลดเชื้อราขึ้นในปากขึ้นในสมองผิวพรรณวันณะตุ่มแผลขึ้นเต็มตัวนะคะนอกจากนั้นก็มีผลที่ตามมามากมายทีเดียวไม่ว่าเรื่องของการทำมาหากินทำงานก็ไม่ได้คนก็รังเกียจนะคะอาจจะต้องถูกไล่ออกจากงานนะคะรายได้ก็ไม่มีผลกระทบตามมามากมายค่ะวันนี้เรามีตัวอย่างคนไข้คนหนึ่งซึ่งท่านได้กรุณาที่จะเปิดเผยตัวเองนะคะโดยอนุญาตให้เราได้บันทึกเทปโดยไม่ต้องปิดบังหน้าตาท่านจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังทั้งหมดตั้งแต่ต้นเลยว่าเมื่อเกิดการติดเชื้อเกิดขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะคะต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้นะคะค่ะเริ่มต้นก็ขออนุญาตแนะนำนะคะให้รู้จักกับคุณถนอมศรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้าค่ะสวัสดีคุณถนอมศรีนะคะก็ขอบคุณมากนะคะค่ะขอบคุณมากที่ได้กรุณาให้โอกาสเราได้ถ่ายทำโดยที่ไม่ปิดบังหน้าตานะคะแล้วบอกว่ายินดีเปิดเผยเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะเพื่อเป็นตัวอย่างที่เกิดประโยชน์แก่คนอื่นๆได้เรียนรู้ต่อไปนะคะก็คงจะเริ่มต้นว่าเริ่มติดเชื้อมาตั้งแต่พศอะไรหรือตั้งแต่กี่ปีมาแล้วคะตั้งแต่ปี44ตั้งแต่ปีพศ2544นะคะ4454เนาะโอ้โหก็นานมาแล้ว10 กว่าปีนะคะทีนี้พอติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเริ่มต้นเราทราบว่าเราติดเชื้อได้ยังไงคะมีอาการยังไงคะตอนนั้นมันก็ยังได้เป็นไปรับจ้างปลูกนาเจ้าไปรับจ้างปลูกนาไปรับจ้างทำนาเจ้าแล้วก็ไปลงน้ำอ่ะนึกว่ามันเป็นน้ำคันเนาะพอไปปลูกนาแล้วก็มีผื่นขึ้นมีผื่นมีตุ่มขึ้นนะเจ้าก็คือนั่นคือจุดเริ่มต้นคือไปรับจ้างทำนาเวลาทำนาต้องมีดำนาต้องไปลงไปในน้ำนะคะมีแขนขาต้องไปแช่น้ำแล้วก็เป็นผื่นคันขึ้นซึ่งเราก็คิดว่าน้ำมันคันจากน้ำที่สกปรกไม่ได้คิดว่าตัวเองติดเชื้อเริ่มต้นอย่างนั้นก่อนหลังจากนั้นแล้วก็มีอาการอะไรเพิ่มขึ้นไหมคะแล้วก็ไปฉีดยาก็มาหายไปฉีดยาแก้คันรักษาผื่นแบบธรรมดาไม่หายทำยังไงก็ไม่หายแล้วยังไงต่อคะแล้วทีนี้ก็มาหายพอเป็นระยะเลยหรอถึงมาหายหรอทำยังไงนะมันเป็นอะไรเนี่ยน่าถึงไม่หายสงสัยตลอดเวลานะคะต่อมาก็เลยไปตรวจหรือเปล่าคะมาตรวจก็เลยมาตรวจที่โรงพยาบาลนะพอมาตรวจปุ๊บหมอแจ้งว่าเป็นอะไรคะหมอว่าถามเจ้าก่อนว่าถนอมศรีถ้าถนอมศรีเป็นอะไรถนอมศรีจะเสียใจไหมคุณหมอถามว่าถ้าถนอมศรีเป็นอะไรที่ผิดปกติขึ้นมานี่จะเสียใจไหมถนอมศรีก็ตอบว่าเจ้าบอกว่าเจ้าไม่เสียใจถ้าเจ้าไม่เสียใจนะคะตอบว่าไม่เสียใจเจ้าบอกเสียใจเจ้าบอกจะขอสู้ชีวิตต่อไปจะขอสู้ชีวิตต่อไปหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกผมว่าถนอมศรีติดเชื้อถนอมติดเชื้อ HIV หรือเชื้อเอดส์นะคะค่ะตอนแรกตกใจนะถามจริงๆตกใจมากไหมก็ตกใจกับเจ้าตกใจมากเลยนะคะก็ทำใจบอกค่อยจะได้เจ้าใหม่ตกใจและทำใจไม่ได้เลยนะคะแล้วคิดว่าเราติดเชื้อมาจากใครคะเนี่ยเจ้าบอกไปวิแปรหลายคนเนาะนี่มันจะดีอ่ะดูตัวมันยากคือมันก็มันดีอ่ะก็ไปเอาคนใหม่ติดอ่ะคนใหม่แล้วคนใหม่ก็เอาคนได้หรือผู้2 คนล่ะมีแฟนมาหลายคนทีนี้แต่ละคนก็ไม่รักเราชอบซ้อมชอบตีทำร้ายเราก็เลยไปแต่งงานกับคนใหม่ก็เกิดอีกเป็นคนใหม่อีกอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็คนใหม่คนที่แล้วไปละพอหนักให้จะติดก็ขอคนก่อนได้ละแล้วก็เลยสงสัยว่าจะติดกับคนที่เลิกกันมาแล้วนะคะค่ะหลังจากนั้นก็มีอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นพอคุณหมอบอกผลว่าติดเชื้อละทีนี้ก็เริ่มกินยาต้านไวรัสเลยไหมคะกินยาต้านไวรัสเลยน
เริ่ม นะคะ กินยาเลยเจ้า เริ่มกินยาต้านไวรัสเลยเนาะ จ้ะ ทีนี้พอกินยาต้านไวรัสแล้วปั๊บเนี่ยมีอาการข้างเคียงมีได้ข้างเคียงอะไรเกิดขึ้นไหมคะ มีเจ้า มีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ กินแล้วมันไม่รับลุกเราไม่รับกินจะตาย บอกว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะตายมันง่วงนอนตลอดเวลาเขาเรียกว่าง่วงแบบไม่ลืมเขาบอกไม่มึนหูมึนตาหมายถึงภาษากลางว่าไม่ลืมหูลืมตาคือหลับตลอดวันตลอดคืน ไม่มีเรี่ยวมีแรงจะทำมาหากินจะทำงาน จะทานข้าวก็ยังไม่อยากทานใช่ไหมคะค่ะ นอกจากอาการนี้แล้วมีอาการข้างเคียงอื่นๆอีกไหมคะ มันมีเจ้า ไม่มีแล้วมีแต่ว่าอ่อนเพลีย จ้ะ นะคะ แล้วก็ไม่อยากทำงานทำการไม่อยากทานข้าวรับตลอด เจ้า นะคะ ทีนี้เป็นอาการนี่นานไหมคะกว่ามันจะหายไปอาการ ประมาณ3 เดือน 4 เดือน ป จ้ะ ระมาณ3 เดือน 4 เดือนนะคะ ซึ่งตามสถิติของนักวิจัยแล้วนะคะก็จะพบว่าผู้ป่วยที่รับประทานยาต้านไวรัสนะคะ ก็จะเผชิญกับอาการข้างเคียงอย่างที่คุณถนอมศรีเล่าเนี่ยค่ะแต่อย่างน้อย3 เดือนนะคะถึงจะปรับตัวได้ น้อยคนนักที่จะไม่มีอาการข้างเคียงเลยประมาณสัก 3-5 คนใน100 คนนะคะประมาณ 3-5% เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคุณถนอมศรีก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ก็ยังโชคดีที่ยังเข้มแข็งต่อสู้ทานยาต้านไวรัสเพราะบางคนถอดใจนะคะแล้วก็เลิกไปเลยนะคะนี่ทานยาต้านไวรัสดีขึ้นไหมคะกำลังวังชาแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นเจ้า ดีขึ้นนะคะทานข้าวได้เยอะขึ้น เจ้าแต่แล้ววันเดียวนี้สับที่ดีใจที่ได้ป้าคุณหมอกับได้กาแล้วก็ ค่ะ อาจารย์ที่เปิ้ลได้มาช่วยเนาะ อ๋อ ช่วย ค่ะ เอายาหมด ดี เอา ใจ เนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมาช่วยทำเพื่อเอามีแข็งแรงขึ้นยะอย่างก็ได้อะค่ะก่อนนี้ยะอย่างบ่ไหว อ๋อ เจ้า คือทานยาต้านไวรัสแล้ว จ้ะ ก็แข็งแรงขึ้นระดับหนึ่ง จ้ะระดับ แต่ยังไม่ หนึ่ง แข็งแรงมากพอเท่าไหร่นะใช่ไหมคะ เจ้านับปากแข็งแรงขึ้น หน้าตาแข็งแรงขึ้น แต่พอทานอาหารเสริมทานแคปซูลแล้ว เจ้า มันแข็งแรงมากขึ้น มากขึ้น โอ้น้ำหนักเพิ่มขึ้น เจ้า น้ำหนักเพิ่มขึ้นกี่กิโลคะตอนนี้ 4 กิโล ประมาณตั้ง4 กิโลทานข้าวได้เยอะขึ้น เจ้า ทานข้าวได้เยอะขึ้นหิวบ่อยขึ้นเมื่อกี้เห็นห่อข้าวมาด้วยใช่ไหมคะ บันนึงถึง4-5เดือน โอ้วันหนึงทานหลายมื้อเลยนะ4-5 มื้อเลย ถ้าเมื่อเจ้านี่กิน6 โมง7 โมงนี่กินยาเนาะ 7 โมงเช้าทานยา ก็8 โมงกินข้าวหรอก 8 โมงทานข้าว 11 โมงกินข้าว 11 โมงทานอีกแล้ว3 ชั่วโมงผ่านไปทานแล้วหิวละนะคะ แล้วก็กินยา แล้วก็ทานยา กินอาหารเสริม อาหารเสริม แล้วก็เอาหลักกินได้สมมติ3 โมงอย่างข้าวบอก ทานอาหารเสริมเสร็จ3 โมงหิวอีกละนะคะ จ้ะ ค่อนข้างจะหิวบ่อยทานได้เยอะขึ้น จ้ะ มันก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น จ้ะ แล้วมีกำลังวังชามากขึ้น เจ้า นะคะ ตอนนี้ทำงานได้หรือยังครับตอนนี้ แล้วนี่วันต่อวันซื้อว่าซื้อได้ปั่นรถถีบมา โอ้โหปั่นรถถีบ ได้เจ้า ขี่จักรยานได้แล้ว มาเปล่ายา โอ้ เจ้า โหจากเดิมนี่ทานยายังตอนที่ยังไม่ได้ทานอาหารเสริม จ้ะ ปั่นรถถีบไม่ได้ ปั่นจักรยานไม่ แค่ ได้ เดียวก็ไม่ไหว พอแค่เตียวนะคะ คือแค่เดินก็ไม่ไหวแล้วหอบเหนื่อยใช่ไหมคะ จ้ะ เนาะแต่ตอนนี้ปั่นจักรยานได้สบายจาก จ้ะ บ้านมาโรงพยาบาลนี่กี่กิโลคะเนี่ย พวกหลายเจ้า หลายเป็น10 กิโลเกือบจะถึง10 กิโลใช่ไหมคะก็สามารถปั่นจักรยานได้นะคะ โอ้โหเป็นความมหัศจรรย์ที่น่าทึ่งเลยทีเดียวนะคะ จ้ะ นี่รอยยิ้มมาแล้วนะคะ นั่นก็คือพลังจากอาหารเสริมนะคะ จ้ะ ที่มีคุณค่านะคะ จ้ะ แต่ถ้าหากว่าย้อนเวลาไปได้นิดนึงเนี่ยได้ยินคุณถนอมศรีเล่าให้ฟังว่าตอนที่ติดเชื้อใหม่ ๆ ครั้งแรกอะค่ะว่าตอนแรกเนี่ยได้อาศัยอยู่ในบ้านพักหรือในเป็นลักษณะเป็นไงคะเป็นบ้านหลังเป็นหลังหรือเป็นกระต๊อบคะตอนแรก เป็นเนี่ยเป็นตูบเนี่ย เป็นตูบแปลว่าเป็นกระท่อมเป็นกระต๊อบนี่นะคะ เป็นอาศั ก็ ย ขออยู่ที่เปิ้นเป็นจี้ อ๋ เจ้า อซึ่งพอดีก็ฐานะมีฐานะที่ยากจนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยต้องไปอาศัยอยู่ในกระต๊อบซึ่งเป็นที่ของคนอื่นเขานะคะ ทีนี้พอต่อมาพอเขาทราบว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้น ว่าคุณถนอมศรีติดเชื้อแล้วเขายังให้อยู่ต่อไปไหมคะ จะบางคนก็บอกมารังเกียจบางคนผมก็บอกรังเกียจ ค่ะ แล้วต่อมาที่คุณถนอมศรีเล่าให้ฟังนะคะว่าต่อมาก็ต้องย้ายมาอยู่ที่กระต๊อบหลังใหม่เพราะว่าคนเดิมก็ไม่ให้อยู่ทราบว่า แต่ที่นี่ที่อยู่ที่คุณหมอไปหันแล้วล่ะแต่ที่นี่จะอยู่ที่นั่นอยู่ ค่ะ แล้วก็ว่าข้าก็เจ้าเดียวแล้วมัน
ไม่ได้รับได้นอนดีปวดตัวไส้จุกๆแก๊กๆของโอ๊ตไปเอาอยู่โซนเรา กระ ไป ต๊อบหรือกระท่อมที่อยู่ปัจจุบันนี้ เจ้า ก็มีอาการผุพังใช่ไหม เจ้า คะหลังคาก็รั่วเวลาฝนตกก็รั่วเปียกหมด เจ้า เล เปีย ย กหมด เปียก แต่ว่าวันนี้ก็นอนก็ไม่ได้ นอนไม่ได้ ฝนเมียก็เอากระดาษมาโบ เอากระดาษมาบังใช่ไหมคะซึ่งท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าชีวิตหนึ่งที่ยากลำบากอยู่แล้ว มีฐานะที่ยากจนอยู่แล้วนะคะยังต้องถูกรังเกียจจากสังคมนะคะจากการที่คุยกันเมื่อนอกรายการเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณถนอมศรีก็เล่าให้ฟังว่าจากบ้านกระท่อมหลังแรกที่ไปอาศัยอยู่เมื่อทราบว่าติดเชื้อก็ถูกไล่ออกหรือถูกขับออกจากบริเวณนั้นเพราะว่าเกรงว่าจะเอาเชื้อมาแพร่กระจายก็เลยต้องอพยพมาอยู่กระท่อมอีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่อาศัยของคนอื่นเช่นเดียวกันนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีความยากลำบากในการทำมาหากินนะคะต้องอาศัยขุดปูขุดหอยใช่ไหมคะทำอะไรบ้างคะก็ไปช้อนปูช้อนปลาหาอาหารธรรมชาติที่ไม่ได้ลงทุนที่ไม่ใช้เงินซื้อนะคะเก็บผักบุ้งในหนองค่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะที่เราต้องหากิน เก็บผักบุ้งไปซ่อนรอ ไปหาหน่อไม้ผัก ไป บุ้ง ซ่อนปลาซิวปลาสร้อย มีปลาซิวปลาสร้อยที่มันอยู่ในหนองนะคะทีนี้พอหน้าแล้งน้ำมันมีน้อยปลาก็มีน้อยใช่ไหมคะก็ยากลำบากอีกก็ต้องอยู่อย่างอดอยากแล้วมาติดเชื้ออีกนะคะร่างกายก็ไม่ไหวเจ็บป่วยนะคะนี่คือความทุกข์ทรมานของคนที่ต้องเผชิญทั้งในด้านร่างกายและด้านจิตใจนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอกำลังใจจากสังคมจากคนรอบข้างในการที่จะเข้าใจเห็นใจนะคะนึกถึงอกเขามาสู่อกเรานะคะและเราจะช่วยให้กำลังใจให้พี่ถนอมศรีสู้ต่อไปนะคะแต่ที่สำคัญก็คือมีทางเลือกใหม่ที่เป็นอัศวินม้าขาวมาช่วยให้ทานแคปซูลอาหารเสริมใช่ไหมคะทำให้มีกำลังวังชาขึ้นตื่นเช้ามารู้สึกยังไงคะที่เคยเล่าให้ฟังมันก็ตายเกินไปเล โอ้ ย เหมือนกับตายเกิดใหม่เลย หลังจากที่ทานแคปซูลมันมีกำลังวังชามันจะว่าลูกเตี้ยกัดปุ๊บนึ่งข้าวนั่นข้าวนั่นข้าวจะนึ่งข้าวแบบไรก็ไม่ไหวปกตินึ่งข้าวก็ไม่ไหวนะคะยกหม้อยกไหอะไรก็ไม่ไหวตอนนี้คึกคักทำงานแข็งแรงและที่สำคัญคือไปรับจ้างนะคะได้แล้วนะคะมาอวดอาจารย์ว่าตอนนี้ไปรับจ้างทำงานหรือว่าเก็บดอกมะลิใช่ไหมคะค่ะเก็บดอกมะลิทั้งวันเลยนะคะสามารถรับจ้างทำมาหากินมีรายได้มาเลี้ยงตัวมาเลี้ยงครอบครัวได้นะคะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทราบจากพยาบาลที่ได้ดูแลคุณถนอมศรีว่าขณะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไตนะคะค่ะก็คืออาจจะเป็นฤทธิ์ข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสมาเป็นระยะเวลานานถนอมศรีเข้ายาตอนที่ไม่ได้กินยาแคปซูลนี้ถนอมศรีเข้าโรงพยาบาลประมาณ2 ครั้งจะไปนอนต่อก็แสดงว่าก่อนที่ทานอาหารเสริมนี่ป่วยกระสอบกระแสเข้าโรงพยาบาลแม่ก่อนที่ทานแคปซูลยังไม่ได้ทานแคปซูลเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเดี๋ยวก็ป่วยนู่นป่วยนี่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำแม้ว่าเราทานยาต้านไวรัสแล้วนะคะค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างค่ะเป็นตัวอย่างว่าคนไข้บางคนที่ทานยาต้านไวรัสแล้วเนี่ยนะคะก็มีอาการดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ CD4 ไม่ขึ้นทำยังไงก็ไม่ขึ้นบางคนทานมา10 ปีนะคะแต่หลังจากทานอาหารเสริมแล้วเนี่ย CD4 ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยทำให้อาการดีขึ้นอย่างมากนะคะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะคะก็ยินดีด้วยนะคะพี่ถนอมศรีที่ทำให้แข็งแรงขึ้นเนาะมีรอยยิ้มค่ะขอบคุณคุณหมอกันนิกาและคุณหมอที่เพิ่นคิดค้นหายาที่มาช่วยเหลือชีวิตพวกหนูเพื่อได้ปลอดได้แข็งแรงรอดปลอดภัยเจ้าโอ้ค่ะค่ะด้วยความยินดียิ่งที่จะช่วยคุณถนอมศรีนะคะแต่ที่สำคัญเหนืออื่นใดต้องขอบคุณอาจารย์พิเชษค่ะขอบคุณอาจารย์แต่ผมรู้จักชื่อเปิ้ลค่ะชื่อของเปิ้ลนะชื่อของท่านก็คือศาสตราจารย์ดร.พิเชษนะคะค่ะซึ่งท่านเป็นผู้คิดค้นนะคะซึ่งถ้าท่านได้รับฟังคำพูดของคุณถนอมศรีท่านคงจะยิ้มอย่างมีความสุขและด้วยความภูมิใจที่มีโอกาสได้ช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจบัดนี้คนไข้เหล่านั้นมีความสุขมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นที่พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะก็หวังว่าพี่ถนอมศรีคงไม่ท้อถอยอีกแล้วล่ะตั้งแต่กินอาหารเสริมแล้วเนาะนะคะให้กำลังใจท่านผู้ชมหน่อยนะคะคนไหนที่ติดเชื้อเป็นยังไงให้กำลังใจท่านผู้ชมนะคะขอให้กำลังใจหน่อยนะคะ
โอ้จังเลยนะ อ๋อโอเคก็อยากจะให้พี่ถนอมศรีได้ฝากกำลังใจนะพี่ถนอมศรีก็ออกตัวว่าพูดไม่เป็นนะคะ แต่คุณถนอมศรีเคยเล่าให้ฟังว่าอยากให้กำลังใจคนไข้ทุกคนว่าต้องไม่ท้อต้องไม่ท้อ ตัวถอย ต้อง สู้ต่อไปอย่า ต้องไม่ท้อต้องไม่ถอยต้องสู้ต่อไป อย่างพี่ถนอมศรีบอกว่าขนาดยากจนข้นแค้นอดอยากแค่ไหนพี่ถนอมศรีก็ยินดีที่จะสู้ต่อไป อย่างน้อยเรายังก็มีคุณค่านะคะ ต่อครอบครัวต่อคนรอบข้างต่อสังคมนะคะ แม้ถูกรังเกียจเราไม่ท้อถอยแล้วในที่สุดคนเขาก็จะเข้าใจและยอมรับแล้วก็เห็นใจและช่วยเหลือเรานะเป็นกำลังใจนะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจนะสู้ๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนจะ หลายปีที่ผ่านมาได้มีความพยายามที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ Operation BIM ให้สามารถสร้าง TS17 เพื่อดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะแล้วเราก็ทำได้สำเร็จเราได้มีการสรุปผลการทดสอบในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อวันที่ 6 สิงหาปี 2555 นะครับว่าใช้ได้ผลปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียงในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งนะครับแล้วเราก็มีการพูดต่อไปว่าเรามีการศึกษา TS17 เพิ่มเติมแล้วก็พบว่า TS17 เนี่ยคือส่วนที่พร่องไปในกลุ่มผู้ป่วย HIV นะครับผู้ที่ติดเชื้อ HIV แล้วเราก็บอกว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับเราที่จะต้องขยายความรู้ประสบการณ์ของเราเพื่อไปดูแลสุขภาพของผู้ป่วย HIV ด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเราจะไม่มีวิญญาณของนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับผมก็เรียนว่าปัจจุบันนี้เราได้ทำแล้วครับแล้วได้มีการพัฒนาสูตรนั้นออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วมีการขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเรียบร้อยแล้วก็มีโครงการวางแผนว่าจะได้มีการทดสอบในกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวนมากนับพันคนขึ้นไปจะทำเป็นโครงการใหญ่ระดับประชาตินะครับแล้วก็เพื่อที่จะให้สรุปผลออกมาชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับมีประสิทธิภาพเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกในระหว่างที่เราเตรียมแผนเตรียมการตรงนี้ก็มีผู้ป่วย HIV ผู้ติดเชื้อ HIV หลายคนก็อยากจะบอกว่าขอเข้ามาลองใช้ดูนะผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการอาหารยาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วเมื่อเขาอยากจะใช้เขาย่อมจะไปหาซื้อได้เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นการผิดจริยธรรมอย่างไรถ้าหากเราจะให้เขาใช้ซึ่งก็ใช้เป็นอาหารนี่แหละครับแล้วโดยที่เราไม่ได้เคลมอะไรเขาอยากจะใช้เราก็อยากรู้ว่าเราใช้แล้วเป็นเช่นไรเพื่อที่เราจะได้เอาประสบการณ์เหล่านี้มาใช้ปรับปรุงและแก้ไขในการวิจัยพัฒนาในโครงการใหญ่ของเราต่อไปนะครับสิ่งที่เราได้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับซึ่งท่านจะได้ชมจากนี้ไปนะครับอีกหลายรายการผมอยากจะเรียนว่าขณะนี้เรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมานี้จะมีประโยชน์หลายส่วนด้วยกันส่วนที่1สำหรับผู้ติดเชื้อ HIV แล้วมักจะมีสุขภาพที่ไม่ดีจากโรคฉวยโอกาสจากการติดเชื้อฉวยโอกาสเราจะพิสูจน์ว่าผู้ที่ติดเชื้อฉวยโอกาสแล้วเชื้อฉวยโอกาสนั้นจะไม่ทำลายชีวิตเขานะครับโดยการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารง่ายๆนี่แหละนะครับโดยการเพิ่ม TS17 โดยการเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 ที่ทำให้สุขภาพก็ดีขึ้นเราจะพิสูจน์ว่าผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ต้านไวรัสอยู่แล้วยาต้านไวรัสจากต่างประเทศใช้แล้วมีผลข้างเคียงอย่างไรผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยลดผลข้างเคียงเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับซึ่งก็หมายความว่าเราก็จะยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเหล่านี้ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ซึ่งมีผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสก็ลดผลข้างเคียงไปจนกระทั่งมีสุขภาพเป็นปกติเหมือนคนไม่ติดอะไรเลยสิ่งที่เราอยากจะดูต่อไปก็คือว่าหลังจากทดสอบในวงกว้างแล้วผลิตภัณฑ์ของเราสามารถใช้แทนยาต้านไวรัสที่เราต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศหรือไม่ข้อมูลเบื้องต้นมันบ่งว่าเป็นเช่นนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่ไปสรุปตรงนั้นเราก็ต้องรอให้วิทยาศาสตร์สากลที่เรากำลังทำพิสูจน์ตัวเองภายในปีนี้นะครับเราก็จะสามารถสรุปได้บางส่วนแล้วเราก็เชื่อว่าท่านผู้ชมคงได้ติดตามรายการนี้ถ้าท่านมีวิญญาณนักวิทยาศาสตร์หรืออยากมีความรู้ว่าโอเค
เราพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้อย่างไรท่านก็ติดตามชมของเราไปเรื่อยๆนะครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ติดตามผลการวิจัยพัฒนาของเราในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบนะครับในท้ายรายการตลอดเวลาที่ผ่านมาผมได้มีการพูดถึงสโลแกนผลิตภัณฑ์ Operation BIM ว่าผลิตภัณฑ์นี้ได้เพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตและเนรมิตชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งได้สำเร็จนะครับแล้วเราก็บอกว่าวันนี้เราก็จะขยายสโลแกนนั้นไปถึงกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV นะครับเราก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ติดเชื้อ HIV คือเพิ่มชีวิตให้กับเวลาเพิ่มเวลาให้กับชีวิตและในชีวิตใหม่ให้กับผู้ติดเชื้อ HIV ได้ในวงกว้างต่อไปแน่นอน